เอายังสวยครับจิบเอาใหม่สวัสดีครับบล็อกเกติครับวันนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงครับอันนี้ก็คืออยู่บ้านสวนนี่แหละมีโปรเจกต์หนึ่งที่จะมาทำหลังจากที่เราได้กองปุ๋ยมาแล้วใช่ไหมด้วยความที่เราอยากจะให้มันชื้นตลอดเวลาการที่เราจะจ้างคนมารดน้ำเช้ากลางวันเย็นเนี่ยมันน่าจะแพงมากเราก็เลยจะทำระบบรดน้ำอัตโนมัติมานะครับเดี๋ยวขอย้อนไปก่อนว่าการทำระบบอัตโนมัติเนี่ยเราต้องใช้น้ำใช่ไหมน้ำมันเอามาจากไหนได้บ้างเราก็สามารถซื้อน้ำประปาก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้มีขี้ปลาอะไรพวกนี้ที่มันเป็นอาหารต้นไม้อ่ะแต่ว่าสิ่งที่มีคือแม่น้ำปิงมีใครที่ติดตามสตอรี่ไอจีของมอสเกตอยู่ก็จะคุณจะเห็นชุดนี้คุณจะเห็นว่าผมอ่ะได้ต่อสู้พยายามที่จะเอาน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำปิงแล้วมันก็เคยสำเร็จแล้วรอบหนึ่งสิ่งนี้เคยสำเร็จมาแล้วนะฮะคือปั๊มน้ำเนี่ยผมไปเจออันเนี้ยแบบเก่าๆเลยอยู่ข้างหลังบ้านอยู่ตรงบ่อน้ำบาดาลอ่ะเดาว่ามันน่าจะเคยเป็นปั๊มน้ำบาดาลมาก่อนก็กะในใจกะว่าซ่อมถ้ามันใช้การได้ก็ใช้ได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ทิ้งอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยเอาโต๊ะมาทำเป็นแบบสเตชันชั่วคราวเห็นไหมว่ามันแบบมันไม่แข็งแรงเลยมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาปั๊มน้ำเหล็กเนี้ยเชื่อมกับเหล็กนี่เลยก็ล่าสุดก็ไปซื้อเครื่องออกเหล็กมาแล้วก็อุปกรณ์มากมายซึ่งก็คือถ้าเอาเงินที่ซื้อเครื่องมือไปจ้างช่างคือเสร็จไปแล้วแต่ว่าพึ่งพาตนเองแล้วโอเคเอามาเลยโอ้โหชิดใช่ไหมมันแดกอะไรทุกอย่างใช่ไหมรังมันนั่นแหละอ๋อนี่คือรังมันสไลเดอร์จ้าสวนสยามจ้ามดดำที่นี่กัดนะครับกัดครับถ้ามดดำไม่กัดไม่จริงเอ้ยเชี่ยเขากัดโอ้โหชี้เป็นเจ็บโอ้ฝักน้ำมาแล้วครับน้ำมาแล้วครับนะโอเคตัวเราละโอเคนี่คืออินโนเวชันของพวกเรานะครับสิ่งนี้เป็นซักชั่นฝั่งซักชั่นของการดูดน้ำจากแม่น้ำปิงนะครับก็คือไอตัวเนี้ยมันกรองเศษต่างๆไม่ให้เข้าไปในท่อไอกรองเนี่ยแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งคือมันมีวาล์วอยู่มันดูดเข้าได้อย่างเดียวออกไม่ได้มันเป็นประตูทางเดียวเพราะฉะนั้นน้ำจะเข้าได้อย่างเดียวนะฮะสำหรับไอ้ข้างล่างนี้แล้วก็นี่คือตะกร้าเอาไว้กันตะกอนที่มันใหญ่ๆเพิ่มก็คือกรอง2 ชั้นใช่ส่วนนี้เป็นลูกลอยจากห้องน้ำที่ไปเจอในห้องเก็บของ มันน่าจะเป็นของเก่าก็คือเรามัดทุกอย่างรวมไว้ที่หัวมันจะลอยไหมวันนี้มันหนักมากเลยนะเว้ยตะกร้าเนี้ย ฮะโอเคใช้ได้ขอกาวขอให้ได้ขอให้ไม่รั่วเลยแม้แต่1 ไมครอนไม่มีรั่วมันละเอียดอ่อนมากในการต่อท่อเนี่ยเพราะว่ารอบแรกที่ผมมาต่อเองอ่ะผมต่อแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอ่ะแก้จนปวดหัวผมก็เลยแบบเอาชัวร์ๆดีกว่าอีก15 ทีเรามาลองกันเพราะว่าอีก15 ทีแก้วแห้งโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองกันละแต่ว่าตอนนี้ในท่อมันมีแต่อากาศใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราเสียบปั๊มตอนนี้มันจะปั๊มแรงแค่ไหนน้ำก็ไม่ออกดูนะครับน้ำไม่ออกเพราะว่ามันปั๊มอากาศไม่ได้เราก็เลยต้องหาวิธีที่ทำยังไงให้น้ำมันเต็มท่อผมก็เลยดีไซน์สิ่งนี้เข้าไปผมไม่รู้ว่าในวงการปั๊มน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะฮะแต่ผมก็เปิด3 ทางนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นท่อเอาไว้เติมน้ำนี่นะฮะ
คืออากาศมันเยอะมากต้องให้มันถ่ายตัวเองเห็นปะถ้าเกิดสมมติว่าผมเติมน้ำแล้วมันไม่เต็มสักทีนะแปลว่าท่อผมรั่วคือก่อนที่ผมจะเปิดปั๊มน้ำผมจะรู้เลยว่าท่อมันรั่วไหมแต่นี้ก็ลุ้นๆแล้วเนี่ยไม่เต็มสักทีหนึ่งรั่วปะวะ ไหลลงแม่น้ำปิงหรือเปล่า เฮ้ยได้แล้วเอโอเคถ้างั้นไปแล้วนะน้ำดำเชียวน้ำดำมาเลยนะครับอันนี้เฮ้ยผมก็ได้แล้วปิดน้ำได้เลยปิดน้ำเลยหลังจากที่เฉลิมฉลองว่าเอาน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำได้แล้วเนี่ยตอนนี้การที่จะทำให้สวนแห่งนี้กลายเป็นสวนอัตโนมัติก็มี2ทางเลือกแล้วนะครับทางเลือกที่1ก็คือการจ้างคนด้วยแรงงานวันละ300เพื่อมาเดินให้รดน้ำทั้งวันนะครับหรือ2สร้างระบบหุ่นยนต์ขึ้นมาที่จะทำสิ่งนี้แทนได้แล้วไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้มันต้องทำอะไรได้บ้างล่ะอย่างแรกเลยมันต้องเปิดปิดน้ำให้ตรงเวลาที่กำหนดนะครับการเปิดปิดน้ำให้ตรงเวลาที่กำหนดเนี่ยมันก็ต้องใช้หุ่นยนต์ที่เรียกว่าไทม์เมอร์ครับไอเนี้ยสิ่งเนี้ย450 บาทเนี่ยซื้อมาได้แล้วก็ต่อไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็ตั้งโปรแกรมนะครับเราก็สามารถทำให้ปั๊มน้ำเนี้ยมันสามารถที่จะเปิดปิดเองโดยการที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยและสาเหตุที่ต้องเอาเจ้าไทม์เมอร์เนี้ยมาประกอบใส่กล่องก็เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดมันโดนฝนโดนน้ำโดนแมลงโดนจิ้งจกตุ๊กแกหรืออะไรแถวนี้ทำร้ายเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะพังเราได้ง่ายๆอันนี้คือสายดินสาเหตุที่เราต้องต่อสายดินด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันใช้ไฟ AC นะครับและการที่เรามีสายดินให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า AC เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่โดนไฟดูดนะเวลาที่เราไปแตะเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นอันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบโคตรภูมิใจอะเวลาที่ประกอบระบบหรือหุ่นยนต์อะไรสำเร็จแล้วกดแล้วมันทำงานอะวันที่3ครับวันนี้เป็นการต่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการออกมาจากปั๊มมั้งแล้วก็การลดขนาดท่อให้มันถูกต้องไอสิ่งนี้ผมก็ไม่มีความรู้หรอกเว้ยก็ไปขอความรู้จากร้านขายท่อแล้วก็อ่านจาก YouTube มากมายนะครับหลักๆก็คือเราจะเอายังไงให้น้ำมันลงมาให้ได้ให้มันเข้าสวนเราให้ได้โดยการที่ไม่หักเลี้ยวเยอะจนเกินไปทำให้แรงดันหายนะครับอันนี้เราก็เอาน้ำขึ้นจากแม่น้ำปิงต่อท่อมาแยกเป็น2ทางเส้นแรกเข้าถังปุ๋ยวิ่งไปตามต้นไม้พืชผลต่างๆครับส่วนเส้นที่2เนี่ยก็วิ่งตัดมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปจบที่กองปุ๋ยเช่นกันวันนี้เป็นวันที่จะทดสอบระบบสปริงเกอร์นะเพราะเมื่อวานจริงๆแบบไปติดตั้งมาครบแล้วนะครับเห็นว่าน้ำเริ่มไหลแล้วแต่เราทดสอบไม่ได้ 100% น่ะเพราะว่าฝนตกนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่หยุดเลยแต่ว่าปั๊มน้ำก็ยังใช้ได้อยู่นะได้ยินเสียงไหมตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับก็เลยจะพามาดูว่าที่เดินท่อไปเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคน้ำก็ออกมานะครับตรงนี้ออกมาแล้วก็แยกเป็น2ทางทางที่1อันนี้วิ่งมาตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ถังปุ๋ยที่เราทำไว้นะครับใน EP ก่อนหน้านี้แล้วก็ไหลต่อมาอีกอันนี้ก็เป็นต้นลำไยที่อยู่ที่บ้านนี้อยู่แล้วนะครับแต่เหมือนอันนี้จะไม่หมุนใช่ไหมเห็นไหมคิดว่าแรงดันไม่พอหรือว่าหัวมันแบบไม่ลื่นยังไงสักอย่างอ่ะหัวนี้เราไม่ค่อยหมุนเดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่าน้ำมันไหลไปทางไหนนะนี่อันนี้ก็ออกไปฝั่งนู้นแล้วก็พุ่งตรงยาวเลยผ่านมานี่ข้ามไปก็หักเลี้ยว1ทีมาตรงนี้อันนี้ก็เป็นต้นลำไยอีกต้นหนึ่งแล้วส่วนนี้เป็นน่าจะเป็นต้นมะม่วงนะครับไม่รู้สายพันธุ์อะไรอ่ะหัวอันนี้ก็ไม่หมุนกันเห็นไหมไอ้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคือเส้นนี้เว้ยนี่อันนี้คือปลายสายทั้งหมดเนี่ยมาจบตรงนี้อันนี้เป็นตัวทิ้งสปริงเกอร์ผมว่าผมเซตถูกแล้วนะจริงๆมันต้องแบบเนี้ยปุ๊บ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 แต่มันควรจะตีกลับฟึบแต่ว่ามันไม่ตี
มันจะมีอยู่ประมาณ2-3หัวนะครับที่มันไม่หมุนบวกกับไอ้ข้างหลังที่มันไม่สายก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมมาว่ามันเป็นที่อะไรแล้วก็ไปเจอมาว่าน่าจะเป็นที่แรงดันท่อที่แบบมีอะไรมันไปอั้นสักอย่างหนึ่งก็เลยกลับมาดูที่ปั๊มน้ำตัวเองรอบหนึ่งแล้วก็เจอตรงนี้เว้ยเห็นไหมว่ามันพับอ่ะเนี่ยแทนที่จะไหลให้เต็มๆมันไหลได้นิดเดียวขั้นตอนต่อไปผมก็เลยคิดว่าผมจะตัดมันละตัดไอ้ตรงท่อน้ำเงินนี่ออกเลยเดี๋ยวหาวิธีการเอาไอ้นั้นมาวางไว้ข้างบนแทนนะครับแก้งานเสร็จแล้วอย่างที่เห็นไอ้ที่มันลุงลังเมื่อกี้แก้ละเป็นออกทางนี้แล้วเข้าตรงเลยผมเดาว่ามันอาจจะดีขึ้นแต่เดี๋ยวเราเช็คกันมาเช็คพร้อมกันเลยนะครับไปพร้อมกันเลยเปิดแล้วดูที่ต่อว่ารั่วไหมก็ไม่รั่วนะครับตรงนี้รั่วว่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ตรงนี้เราไปดูก่อนว่าแรงดันเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับเหมือนจะมีอากาศอยู่ในท่อมันยังไม่หมุนเหมือนเดิมแปลว่าแรงดันยังไม่ได้ต่างเท่าไหร่ไม่ตีกลับโอเคยังไม่ได้เดี๋ยวขอปิดคลิปข้างในห้องนะครับเพราะว่าตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้วก็คือตอนนี้นับ process ของรอบนี้ที่มานะครับก็คือผมก็ประสบความสำเร็จแล้วในการที่จะสามารถดึงน้ำขึ้นจากแม่น้ำปิงได้และอย่างที่2ที่ประสบความสำเร็จนะครับที่ตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่รอบแรกแล้วก็คือการทำถังปุ๋ยและการที่ผมได้เอา2โปรเจกต์เนี้ยมารวมกันก็คืออันนึงดึงน้ำขึ้นมาอันนึงมีถังปุ๋ยมันเลยทำให้ตอนนี้ต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ผลไม้ทั้งหลายนะครับก็จะได้รับการรดน้ำอัตโนมัติรวมไปถึงถังปุ๋ยด้วยนอกจากที่สามารถดึงน้ำขึ้นมาได้แล้วนะอีกระบบหนึ่งที่ทำสำเร็จก็คือระบบไทม์เมอร์ก็คือติดตั้งนาฬิกาเข้าไปให้กับปั๊มน้ำเพื่อให้ปั๊มน้ำเนี่ยมันรู้ว่าใน1วันเนี่ยเราจะให้มันเปิดกี่รอบปิดกี่รอบก็ผมเซตเอาไว้ว่าทุก1ชั่วโมงน่าจะเปิดประมาณ5 นาที 10 นาทีนะครับแล้วแต่ว่าช่วงไหนร้อนไม่ร้อนตอนเที่ยงก็จะเซตให้มันแบบเปิดนานหน่อยส่วนตอนเช้ากับตอนเย็นก็เปิดน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าที่เซตไว้มันจะมากเกินหรือน้อยไปสำหรับภูมิอากาศช่วงนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ระบบมันรันอัตโนมัติแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูผลงานอีกรอบหนึ่งว่าหลังจากที่บ้านมันวิ่งเป็นออโต้แล้วให้น้ำจากแม่น้ำเองแล้วเนี่ยมารอบหน้าเราจะมีปุ๋ยใช้มากน้อยแค่ไหนมันจะพร้อมปลูกเลยหรือเปล่าเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปกรุงเทพแล้วก็ไปทำงานต่อที่กรุงเทพปล่อยให้บ้านสวนที่นี่นะครับมันสร้างปุ๋ยด้วยตัวเองเจอคลิปต่อไปครับ